วันที่2ครับจากที่เจ็บมานานไงเว้ยเฮ้ยแต่งตัวเท่ว่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก็มาดูเขาเล่นน่าจะดีที่สุดนะผมไม่ใช่ครับอันนี้พี่เอ็มครับอันนี้พี่เอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มันย้อนแสงมาหน่อยแบบยูทูบเบอร์นี่เหล่าชายชะกันครับโสดครับรับรองการันตีคุณภาพนี่ครับ4 หนุ่มยังโสดจับจองกันได้นะครับโอ้มีคนอัดคลิปไปด้วยไม่จบเขาก็เล่นตามสไตล์คนแก่นะ
Let's suppose that you were able every night to dream any dream you wanted to dream. But now let's have a surprise. Let's have a dream which is double the flow.
ทำคลิปต่อไปด้วยนะ เน่